ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ก่อนที่จะไปเที่ยวเชียงรายกันนะก็มารีวิวก่อนนะคะว่าก่อนจะไปเที่ยวเชียงรายเนี่ยก็เตรียมตัวกันยังไงบ้างนะทุกคนระหว่างนี้ก็ขออนุญาตระบายสีไปด้วยนะคะแล้วก็เล่าไปด้วยนะคะเดี๋ยวขอแนะนำมุมกล้องนิดนึงนะคะรู้สึกว่ามุมกล้องมันจะไม่ค่อยโอเคสักนิดนึงนะคะโอเคค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็จากที่เตรียมตัวมาเนี่ยก็จะเตรียมเสื้อผ้าก่อนเลยนะคะอันดับแรกก็จองตั๋วบินค่ะก็จองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเดินทางไปตอนตี 4ของวันพรุ่งนี้นะคะก็เดี๋ยวตอนเดินทางจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปอัดให้อีกทีนึงนะคะก็ขออนุญาตนะคะก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะนานนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าแบบว่ามันต้องใช้เวลานะคะในการเดินทางแล้วก็การรีวิวต่างๆนานานะคะว่าแบบโรงแรมเป็นยังไงไปเที่ยวเป็นยังไงนะคะค่ะตอนนี้นะคะก็จะโชว์ภาพที่ระบายอยู่นะคะว่าระบายเป็นยังไงบ้างนะคะก่อนไปนะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่จะได้ไปจากภาพที่ระบายอยู่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะจากภาพที่ระบายอยู่ก็จะเป็นภาพเดียวอันนัสของ ROV นะคะก็เพิ่งระบายได้เพียงเท่านี้เองก็เดี๋ยวมาเจอกันในตอนตี 4นะคะทุกคนโอเคค่ะเจอกันตอนตี 4นะคะ